ฝนโปรยปลายลงมาเบาๆเมื่อฉันได้พบเธอครั้งแรกนั้นในเมืองเล็กๆริมฝั่งน้ำเธอเหมือนแสงที่สดอินบรรยากาศในเมืองเล็กๆริมแม่น้ำโขงเงียบสงบตามปกติแต่ในวันนั้นมีฝนตกโปรยปลายเบาๆราวกับว่าท้องฟ้ากำลังปลดปล่อยคล้ามรู้สึกเบาบางหมิวหญิงสาวผู้รักในความเงียบสงบนั่งอยู่ที่มุมเดิมคองเธอริมฝั่งแม่น้ำพร้อมกับสมุดสเก็ตในมือดวงตาของเธอจับจ้องไปยังทิวทัศน์ธรรมชาติที่เรียบง่ายและงดงามแต่ครั้งนี้มีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปร้านคาเฟ่เล็กๆที่ตั้งขึ้นใหม่ริมฝั่งแม่น้ำดึงดูดความสนใจของมิวทันทีแม้ว่าร้านจะยังไม่ได้เปิดเต็มที่แต่การตกแต่งที่อบอุ่นด้วยไม้สีอ่อนและกระจกบานใหญ่ที่ทำให้เห็นวิวแม่น้ำชัดเจนทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าร้านนี้เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไปแล้วที่หน้าประตูร้านป้ายไม้เล็กๆที่เขียนด้วยลายมือดูอ่อนช้อยบอกชื่อร้านว่าอรุณปกาแฟซึ่งทำให้มิวรู้สึกอยากรู้จักผู้ที่เปิดร้านนี้ไม่นานนักประตูคาเฟ่ก็เปิดออกปรากฏร่างของหญิงสาวที่ดูร่าเริงและมีพลังอย่างมากเธอมีผมยาวสีน้ำตาลเข้มกล้าวขึ้นอย่างลวกพร้อมรอยยิ้มที่สดใสไม่แพ้แสงแดดในวันที่ท้องฟ้าปลอดโปร่งเธอเป็นคนที่ตรงกันข้ามกับหมิวอย่างสิ้นเชิงยินดีต้อนรับนะคะเสียงสดใสของเธอดังขึ้นเมื่อเห็นหมิวกำลังยืนมองร้านอยู่หญิงสาวรีบเดินเข้าไปพูดคุยทั้งที่สายฝนยังคงตกโปรยปรายมิวไม่คุ้นชินกับการพบเจอคนแปลกหน้าที่สดใสราวกับปลายฟ้าหญิงสาวที่เพิ่งเปิดคาเฟ่นี้แนะนำตัวเองอย่างเป็นมิตรเราชื่อปลายฟ้านะย้ายมาจากกรุงเทพเพิ่งจะเปิดร้านนี้วันแรกดีใจที่เจอคนแถวนี้แล้วล่ะเธอพูดพร้อมยิ้มกว้างมิวรู้สึกประหม่าเล็กน้อยแต่ก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆเราชื่อหมิวค่ะอยู่แถวนี้มานานแล้วเราชอบมาวาดรูปตรงนี้ปลายฟ้าหันมามองรอบๆแล้วจ้องมองไปที่แม่น้ำวิวที่นี่สวยมากเลยเหมือนอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบแต่มีความสดใสอยู่เสมอเธอกล่าวอย่างชื่นชมการสนทนาของพวกเธอค่อยๆสั้นลงในขณะที่หมิวยืนเงียบฟังสายฝนและปลายฟ้ายืนยิ้มพร้อมกับมองออกไปยังแม่น้ำทั้งคู่สัมผัสถึงบางสิ่งที่แตกต่างกันได้จากการพบกันครั้งนี้แม้จะไม่ได้มีคำพูดมากมายแต่ความรู้สึกนั้นเริ่มก่อตัวขึ้นเหมือนกับเม็ดฝนที่โปรยปลายสู่ดินคาเฟ่ของปลายฟ้าไม่ได้มีแค่การออกแบบที่อบอุ่นแต่มันยังสะท้อนตัวตนของเธอที่เต็มไปด้วยความกล้าหาญและพลังบวกเหมือนกับเธอต้องการสร้างที่พักใจสำหรับทุกคนในเมืองเล็กๆนี้โดยเฉพาะท่ามกลางสายฝนที่ไม่อาจทำให้บรรยากาศหม่นหมองปลายฟ้ากลับส่องแสงสว่างในวิถีทางของตัวเองมิวไม่สามารถหยุดคิดถึงปลายฟ้าได้เมื่อเธอกลับบ้านไปในคืนนั้นภาพของหญิงสาวที่ยิ้มกว้างท่ามกลางสายฝนยังคงติดตรึงในใจของเธอราวกับเป็นแสงแดดที่อบอุ่นในวันที่หม่นหมองวันแรกของการพบเจอกันได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดได้หลังจากการพบกันครั้งแรกใต้สายฝนหมิวไม่สามารถหยุดคิดถึงคาเฟ่ของปลายฟ้าได้เธอรู้สึกถูกดึงดูดด้วยความร่าเริงและพลังบวกที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวปลายฟ้าแตกต่างจากตัวเองที่เงียบขรึมและชอบความสงบแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มิวรู้สึกอยากกลับไปที่คาเฟ่อีกครั้งคือความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นในใจเธอวันต่อมาหมิวตัดสินใจเดินเข้าไปในคาเฟ่เป็นครั้งแรกประตูไม้ที่ทำจากไม้สีอ่อนให้ความรู้สึกอบอุ่นและเชื้อเชิญเมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปกลิ่นหอมของกาแฟและขนมอบอ่อนๆต้อนรับเธอ
พร้อมกับเสียงเพลงเบาๆที่เล่นอายุในร้านคาเฟ่ของปลายฟ้าไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ทุกอย่างในร้านถูกจัดไว้อย่างประณีตทั้งโต๊ะและเก้าอี้ที่ทำจากไม้วัตถุดิบในร้านดูเรียบง่ายแต่กลับมีเสน่ห์ปลายฟ้ายืนอยู่หลังเคาน์เตอร์กำลังตั้งใจชงกาแฟให้ลูกค้าอีกคนหนึ่งเธอยิ้มให้หมิวเมื่อเห็นเธอเดินเข้ามาอ้าวหมิวใช่ไหมดีใจจังที่เห็นเธอมาที่ร้านปลายฟ้าทักทายด้วยรอยยิ้มสดใสเหมือนเดิมหมิวพยักหน้าเบาๆใช่ค่ะแค่มานั่งเล่นสักพักเธอตอบด้วยน้ำเสียงเงียบๆตามปกติของตัวเองหมิวเดินไปนั่งที่โต๊ะใกล้หน้าต่างซึ่งมองเห็นวิวแม่น้ำโขงอย่างชัดเจนแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านกระจกเข้ามาภายในร้านทำให้บรรยากาศดูสงบและอบอุ่นแม้ว่าวันนี้ฝนจะหยุดตกแล้วแต่หมิวยังคงรู้สึกถึงความชื้นและเย็นสบายจากอากาศที่เพิ่งผ่านพายุฝนมาหลังจากปลายฟ้าเสิร์ฟกาแฟให้ลูกค้าคนอื่นเสร็จเธอก็มานั่งลงข้างหมิวที่โต๊ะอย่างเป็นกันเองสั่งอะไรดีจ๊ะวันนี้มีขนมปังอบใหม่จากเตาอยากลองไหมปลายฟ้ายื่นเมนูให้หมิวด้วยท่าทางกระตือรือร้นหมิวพิจารณาเมนูสักครู่ก่อนจะสั่งกาแฟดำและขนมปังกาแฟดำค่ะแล้วก็ขนมปังที่ว่าขอลองหน่อยปลายฟ้ายิ้มกว้างโอเคจะเดี๋ยวจัดให้เธอลุกขึ้นไปจัดเตรียมสิ่งที่หมิวสั่งอย่างตั้งใจในขณะที่หมิวนั่งรอเธอสังเกตเห็นว่าปลายฟ้าเป็นคนที่มีพลังบวกอย่างไม่น่าเชื่อทุกการเคลื่อนไหวของปลายฟ้าแฝงไปด้วยความกระตือรือร้นและความสุขแม้จะเป็นเพียงการชงกาแฟหรือจัดจานขนมแต่ปลายฟ้าทำทุกอย่างด้วยรอยยิ้มและความมุ่งมั่นไม่นานนักปลายฟ้าก็กลับมาพร้อมกับถาดกาแฟและขนมปังอบใหม่วางลงบนโต๊ะด้วยท่าทางที่อ่อนโยนนี่จะลองดูนะขนมปังนี่ฉันอบเองสดๆเลยหมิวจิบกาแฟและลองขนมปังคำแรกรสชาติของกาแฟขมเข้ากันได้ดีกับความหวานนุ่มของขนมปังเธอพยักหน้าเบาๆด้วยความพอใจอร่อยดีขอบคุณค่ะปลายฟ้านั่งลงอีกครั้งและเริ่มสนทนาเบาๆเราดีใจจังที่ได้มาอยู่ที่นี่เมืองนี้สงบมากเลยต่างจากกรุงเทพเยอะเลยนะช่วงนี้เราเพิ่งเริ่มคุ้นกับชุมชนใหม่ๆนี้หมิวยิ้มเล็กน้อยที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบเราเองก็ชอบความเงียบที่นี่มันวาดรูปได้สบายใจดีปลายฟ้าหันไปมองวิวด้านนอกหน้าต่างด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความฝันวิวที่นี่สวยมากเลยนะโดยเฉพาะเวลาฝนตกเหมือนกับว่าทุกอย่างชุ่มฉ่ำและสดชื่นขึ้นมากเธอไม่คิดแบบนั้นเหรอหมิวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าใช่มันสงบดีเราชอบมานั่งวาดรูปแถวนี้เพราะมันทำให้ใจเย็นลงปลายฟ้าหัวเราะเบาๆงั้นเราก็คงเป็นคนที่ต่างกันสุดขั้วเลยนะฉันชอบความสนุกสนานและความสดใสมากกว่าแต่เราก็เข้าใจนะว่าเวลาที่อยู่ในที่สงบมันทำให้เราได้คิดอะไรลึกซึ้งมากขึ้นการสนทนาของทั้งสองค่อยๆลื่นไหลไปเรื่อยๆแม้ว่าจะเป็นการพบกันที่แสนเรียบง่ายแต่กลับมีบางอย่างที่เชื่อมโยงกันอย่างไม่รู้ตัวหมิวเริ่มรู้สึกได้ว่าพลังบวกของปลายฟ้าทำให้เธอเปิดใจมากขึ้นขณะที่ปลายฟ้าก็เริ่มประทับใจกับความสงบเงียบและนิสัยละเมียดละไมของหมิวการพบกันนี้เหมือนเป็นการรวมกันของแสงแดดและสายฝนแม้จะแตกต่างกันแต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างลงตัวบรรยากาศภายในคาเฟ่อบอุ่นด้วยแสงแดดที่ส่องลอดผ่านหน้าต่างใหญ่ๆเข้ามาเสียงคลื่นน้ำเบาๆจากแม่น้ำโขงสร้างความรู้สึกสงบในจังหวะการพูดคุยของหมิวและปลายฟ้าเมื่อได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นในทุกๆวันที่หมิวแวะมาที่คาเฟ่ทั้งสองเริ่มเปิดใจและแลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตของกันและกันวันนี้หมิวนั่งอยู่ที่มุมโปรดของเธอภายในร้านส่วนปลายฟ้ากำลังยกถ้วยชาขึ้นจิบพร้อมกับนั่งตรงข้ามหมิว
ทั้งคู่เริ่มคุยเรื่องชีวิตและเป้าหมายที่เคยเก็บไว้ในใจทำไมถึงย้ายมาอยู่ที่นี่ล่ะหมิวถามด้วยความสงสัยเธอพอรู้ว่าปลายฟ้าย้ายมาจากกรุงเทพแต่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวเบื้องหลังมาก่อนปลายฟ้ายิ้มบางๆดวงตาของเธอเปล่งประกายเมื่อพูดถึงการเดินทางของตัวเองเราทำงานในกรุงเทพมาหลายปีแล้วชีวิตในเมืองใหญ่มันเร่งรีบและวุ่นวายจนเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่มีเวลาหายใจเลยแล้วเราก็เริ่มมองหาที่สงบกว่านั้นอยากทำอะไรที่มีความหมายมากขึ้นหมิวนิ่งฟังด้วยความสนใจปลายฟ้าหยุดดื่มน้ำแล้วเล่าต่อแล้ววันหนึ่งเราก็เจอที่ดินตรงริมแม่น้ำโขงนี้เข้าโดยบังเอิญพอได้มาเห็นวิวที่นี่เราก็ตัดสินใจทันทีเลยว่าจะย้ายมาแล้วก็เปิดคาเฟ่เล็กๆแบบนี้เพราะเราอยากให้คนในชุมชนได้มาที่นี่เหมือนเป็นที่พักผ่อนเป็นที่ที่คนจะได้ดื่มกาแฟดีๆและสนับสนุนของจากชุมชนท้องถิ่นชุมชนท้องถิ่นเหรอหมิวถามต่อแล้วเธอสนับสนุนยังไงบ้างปลายฟ้ายิ้มกว้างเราใช้วัตถุดิบจากฟาร์มในพื้นที่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรือแม้แต่กาแฟเราอยากให้ชาวบ้านมีรายได้จากสิ่งที่พวกเขาทำและส่งต่อให้คนในเมืองได้ชิมรสชาติของที่นี่นอกจากนั้นเรายังวางแผนที่จะจัดงานศิลปะงานฝีมือในคาเฟ่เพื่อให้ชุมชนได้แสดงออกถึงวัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองหมิวพยักหน้าเบาๆรู้สึกประทับใจในความตั้งใจของปลายฟ้าเธอดูมีเป้าหมายที่ชัดเจนจังนะเหมือนรู้เลยว่าชีวิตต้องการอะไรปลายฟ้าหัวเราะก็ไม่เสมอไปหรอกแต่เราคิดว่าถ้าได้ทำอะไรที่เรารักและสามารถช่วยคนอื่นได้บ้างมันก็คุ้มค่าพอแล้วหลังจากที่ปลายฟ้าเล่าจบเธอจ้องมองหมิวอย่างอ่อนโยนแล้วเธอล่ะหมิวทำไมถึงชอบวาดรูปนักเราเห็นเธอมานั่งวาดรูปริมแม่น้ำอยู่ทุกวันเลยหมิวเงียบไปครู่หนึ่งเหมือนกำลังคิดทบทวนคำถามนั้นก่อนที่จะยิ้มบางๆเราชอบธรรมชาติมันมีความสวยงามที่ไม่เหมือนใครแม้กระทั่งใบไม้ที่ร่วงลงบนพื้นดินหรือแม่น้ำที่ไหลผ่านช้าๆมันมีความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยรายละเอียดเราพยายามจะถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นผ่านภาพวาดของเราปลายฟ้าตั้งใจฟังด้วยความชื่นชมเราชอบที่เธอใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของธรรมชาติมันทำให้เราเห็นว่ามันเป็นมากกว่าความสงบมันมีชีวิตและความเคลื่อนไหวที่เราอาจมองข้ามไปหมิวยิ้มและเล่าเรื่องราวเพิ่มเติมเกี่ยวกับแรงบันดาลใจในการวาดภาพของเธอเราอยากให้คนเห็นความงามที่ไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องไปหาไกลมันอยู่รอบตัวเราเสมอแค่เราต้องเปิดใจรับมันปลายฟ้าพยักหน้านั่นมันเหมือนกับชีวิตนะหมิวบางทีเราก็มัวแต่ตามหาความสุขที่ไกลออกไปโดยไม่รู้ว่าความสุขจริงๆอาจอยู่ใกล้แค่เอื้อมการพูดคุยนี้ทำให้ทั้งหมิวและปลายฟ้าเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นทั้งสองคนต่างมีความฝันและความมุ่งมั่นที่ต่างกันแต่กลับเชื่อมโยงกันด้วยการมองโลกในแง่ดีและการเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรียบง่ายการพูดคุยครั้งนี้ทำให้พวกเธอรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นเหมือนกับแสงแดดที่ค่อยๆส่องผ่านเมฆฝนทำให้เห็นความงามที่อยู่เบื้องหลังเมฆหมอกนั้นหลายสัปดาห์ผ่านไปหมิวและปลายฟ้าเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นแต่ในขณะที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก้าวหน้าหมิวกลับรู้สึกสับสนและไม่แน่ใจเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อปลายฟ้าความอบอุ่นและความร่าเริงของปลายฟ้าที่เข้ามาในชีวิตเธอค่อยๆสร้างความเปลี่ยนแปลงในใจหมิวแต่ในขณะเดียวกันหมิวก็กลัวที่จะเปิดใจมากเกินไปเธอกลัวว่าถ้าปล่อยให้ใครเข้ามาใกล้ชิดเกินไปเธออาจสูญเสียความสงบสุขที่เคยมีหมิวเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเธอสังเกตว่า
หลังจากที่ได้พบกับปลายฟ้าการวาดรูปของเธอเริ่มไม่เหมือนเดิมบางครั้งหมิวรู้สึกว่าสีสันในภาพวาดของเธอเริ่มสดใสขึ้นเหมือนกับตัวปลายฟ้าที่เป็นคนร่าเริงแต่ในใจลึกๆหมิวกลับไม่แน่ใจว่าตัวเองพร้อมหรือไม่ที่จะเปิดใจให้ใครสักคนเธอเคยอยู่คนเดียวมาตลอดและคุ้นชินกับความเงียบสงบของตัวเองแต่ปลายฟ้าเหมือนสายลมที่พัดเข้ามาทำให้ชีวิตเธอเปลี่ยนแปลงวันหนึ่งขณะที่หมิวนั่งวาดภาพอยู่ริมแม่น้ำในช่วงบ่ายฝนตกเบาๆเริ่มโปรยปลายลงมาเหมือนกับความรู้สึกในใจของหมิวที่เริ่มสับสนเธอนั่งมองแม่น้ำที่ถูกปกคลุมด้วยละอองฝนความเงียบของธรรมชาติรอบตัวทำให้หมิวมีเวลาคิดถึงความรู้สึกของตัวเองเธอรู้ดีว่าตัวเองเริ่มพัฒนาความรู้สึกบางอย่างต่อปลายฟ้าแต่เธอก็ไม่แน่ใจว่าควรจะยอมรับความรู้สึกนี้หรือเปล่าในวันเดียวกันปลายฟ้ากำลังทำงานที่คาเฟ่ของเธอแต่สังเกตว่าหมิวดูเงียบลงไปกว่าปกติเธอไม่ค่อยเห็นหมิวเข้ามานั่งที่คาเฟ่เหมือนแต่ก่อนและเวลาที่หมิวเข้ามาก็มักจะนั่งเงียบๆไม่พูดมากเหมือนเดิมปลายฟ้าเริ่มรู้สึกเป็นห่วงวันหนึ่งเมื่อหมิวเข้ามาที่คาเฟ่ในช่วงเย็นปลายฟ้าตัดสินใจเข้ามานั่งคุยด้วยเธอนำชาอุ่นๆมาวางตรงหน้าหมิววันนี้ดูเธอเงียบไปนะหมิวมีอะไรที่อยากเล่าให้ฟังไหมปลายฟ้าถามด้วยเสียงนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความห่วงใยหมิวเงยหน้าขึ้นมองปลายฟ้าด้วยสายตาที่ไม่แน่ใจเธอเงียบอยู่สักพักก่อนจะพูดขึ้นเบาๆเราแค่รู้สึกสับสนไม่แน่ใจว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตตอนนี้ปลายฟ้าพยักหน้าเบาๆเราเข้าใจนะบางทีชีวิตมันก็ทำให้เรารู้สึกสับสนได้แต่ไม่เป็นไรนะหมิเราไม่ต้องเร่งรีบตัดสินใจอะไรทันทีหรอกทุกอย่างมีเวลาของมันหมิวยิ้มเล็กๆและจิบชาที่ปลายฟ้าเตรียมให้ความอุ่นของชาเหมือนช่วยบรรเทาความรู้สึกสับสนในใจเธอไปได้บ้างขอบคุณนะปลายฟ้าเรารู้สึกดีที่มีเธออยู่ใกล้ๆปลายฟ้ายิ้มและเอื้อมมือมาแตะแขนของหมิวเบาๆเราอยู่ที่นี่เสมอนะไม่ว่าเธอจะต้องการเพื่อนหรือแค่ใครสักคนที่พร้อมจะฟังเราพร้อมที่จะอยู่ข้างๆเธอคำพูดของปลายฟ้าทำให้หมิวรู้สึกอบอุ่นและโล่งใจขึ้นแม้ว่าความสับสนในใจเธอยังไม่หายไปทั้งหมดแต่เธอก็รู้สึกว่าเธอไม่ต้องเผชิญมันคนเดียวอีกต่อไปปลายฟ้าอยู่ข้างเธอไม่เร่งรีบไม่กดดันแต่พร้อมจะสนับสนุนและให้กำลังใจเสมอจากการใช้เวลาร่วมกันในคาเฟ่เล็กๆหมิวและปลายฟ้าเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นความเงียบระหว่างพวกเธอไม่ใช่ความอึดอัดแต่กลับเป็นความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูดการแลกเปลี่ยนช่วงเวลาในความเงียบสงบนี้ทำให้พวกเธอเชื่อมโยงกันอย่างแน่นแฟ้นฝนที่ตกในใจของหมิวเหมือนค่อยๆเริ่มเบาลงเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นใจที่เริ่มก่อตัวขึ้นจากการมีปลายฟ้าอยู่ข้างๆแม้ว่าหมิวจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจทั้งหมดแต่เธอก็เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทางหลังจากฝนที่ตกหนักวันหนึ่งปลายฟ้าตัดสินใจพาหมิวไปชมทุ่งดอกไม้ที่ปลูกในฟาร์มท้องถิ่นนี้เป็นฟาร์มที่ปลายฟ้าได้ร่วมมือกับชาวบ้านเพื่อสนับสนุนการปลูกดอกไม้และพืชพันธุ์พื้นเมืองเธอตื่นเต้นที่จะแสดงให้หมิวเห็นถึงความงดงามของธรรมชาติในรูปแบบที่แตกต่างจากสิ่งที่หมิวเคยเห็นและวาดออกมาหมิวเดินตามปลายฟ้าไปยังฟาร์มท่ามกลางแดดอ่อนๆยามเช้าอากาศบริสุทธิ์และกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าเติมเต็มความรู้สึกของหมิวรอยยิ้มเบาๆปรากฏบนใบหน้าของเธอขณะที่มองทุ่งดอกไม้ที่กว้างใหญ่ซึ่งมีทั้งดอกทานตะวันดอกบัวตองและดอกหญ้าหลากสีสันสายลมพัดอ่อนๆทำให้ดอกไม้เอ็นไหวไปตามจังหวะของธรรมชาติมันเป็นภาพที่สวยงามราวกับภาพวาดที่มีชีวิตที่นี่สวยมากจริงๆหมิวพูดเบาๆดวงตาของเธอเปล่งประกายขณะที่มองออกไปในทุ่งกว้างปลายฟ้าหันมายิ้มให้หมิวเรารู้ว่าเธอจะต้องชอบแน่ๆเราอยากให้เธอได้เห็นมุมอื่นๆของธรรมชาติไม่ใช่แค่แม่น้ำหรือภูเขาแต่ยังมีความงามในดอกไม้เล็กๆที่หลายคนมองข้ามไปด้วยหมิวยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งขณะรับรู้ถึงบรรยากาศที่สงบเงียบ
และเต็มไปด้วยความสดชื่นเธอรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาปลายฟ้าพาเธอเดินลึกเข้าไปในทุ่งดอกไม้ทั้งสองหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาทิวทัศน์โดยรอบเต็มไปด้วยแสงแดดที่ส่องประกายผ่านใบไม้เป็นจุดเล็กๆเหมือนประกายระยิบระยับบนพื้นดินปลายฟ้าหยิบขนมปังที่เตรียมมาจากคาเฟ่ออกมาและยื่นให้หมิวนี่คือสิ่งที่เราทำเองใช้แป้งจากฟาร์มท้องถิ่นด้วยนะลองดูสิหมิวรับขนมปังมากัดคำเล็กๆพลางยิ้มอร่อยจริงๆเธอนี่เก่งทุกอย่างเลยนะทั้งทำขนมเปิดคาเฟ่แล้วก็ยังสนับสนุนชุมชนได้แบบนี้ปลายฟ้ายิ้มอย่างถ่อมตัวก็เราแค่ทำในสิ่งที่เรารักนะการได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและคนดีๆมันทำให้เรารู้สึกเติมเต็มเราชอบมองหาความสวยงามในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรมันก็ยังมีสิ่งดีๆให้เราค้นหาเสมอคำพูดของปลายฟ้าทำให้หมิวเริ่มสะท้อนถึงชีวิตของตัวเองเธอเคยคิดว่าชีวิตเป็นเพียงการวาดรูปและใช้ชีวิตไปวันๆอย่างเงียบสงบเธอไม่เคยมองหาความเปลี่ยนแปลงหรือท้าทายอะไรใหม่ๆในชีวิตแต่การได้รู้จักปลายฟ้าทำให้เธอเริ่มมองเห็นว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องเรียบง่ายตลอดเวลาการมองหาความสวยงามและความสุขเล็กๆในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะฝนตกหรือแดดออกทำให้หมิวเริ่มเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆมากขึ้นทั้งคู่ใช้เวลานั่งเงียบๆใต้ร่มไม้พูดคุยเบาๆเกี่ยวกับสิ่งที่พวกเธอเห็นรอบตัวการที่ปลายฟ้ามีมุมมองที่สดใสเสมอทำให้หมิวเริ่มรู้สึกถึงความหมายใหม่ในชีวิตเธอเริ่มเห็นว่าการเปิดใจและปล่อยให้สิ่งใหม่ๆเข้ามานั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตซับซ้อนหรือยากลำบากแต่กลับเป็นการเปิดโอกาสให้เธอได้พบกับความสุขที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนบางครั้งเราก็ลืมไปว่าชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะปล่อยผ่านไปเฉยๆโดยไม่มองหาความสุขเล็กๆน้อยๆปลายฟ้าพูดพร้อมกับมองทุ่งดอกไม้ที่โอบล้อมพวกเธออยู่เรารู้สึกโชคดีที่ได้อยู่ที่นี่และได้พบคนดีๆอย่างเธอมิวรู้สึกถึงหัวใจของตัวเองที่เต้นช้าๆแต่มั่นคงเธอหันไปมองปลายฟ้าอย่างรู้สึกซาบซึ้งในความจริงใจที่ปลายฟ้ามีให้เราเองก็รู้สึกแบบนั้นขอบคุณนะปลายฟ้าที่ทำให้เราได้เห็นโลกในมุมใหม่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้และแสงแดดที่ส่องผ่านเมฆหมิวเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับปลายฟ้ากำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆมันไม่ใช่แค่ความสนิทสนมธรรมดาแต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งขึ้นทุกวันเหมือนแสงแดดที่ส่องเข้ามาในใจของเธอทำให้ความมืดมิดเริ่มหายไปและแทนที่ด้วยความอบอุ่นคาเฟ่ของปลายฟ้าเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นในหมู่คนท้องถิ่นด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและการใช้วัตถุดิบท้องถิ่นคาเฟ่กลายเป็นจุดพักผ่อนที่คนในเมืองชอบมาเยือนแต่ปลายฟ้าก็ยังคงความถ่อมตัวและมุ่งมั่นที่จะสร้างพื้นที่ที่ช่วยเสริมสร้างความรู้สึกอบอุ่นให้กับชุมชนวันหนึ่งปลายฟ้าเดินเข้ามาหาหมิวที่กำลังนั่งวาดภาพริมแม่น้ำตามปกติหมิวเราคิดอยากจะทำโปสเตอร์โปรโมทคาเฟ่ใหม่เธอช่วยเราออกแบบได้ไหมหมิวเงยหน้าขึ้นจากกระดาษมองปลายฟ้าและพยักหน้าเบาๆได้สิแต่เราต้องดูแนวทางของคาเฟ่เธอก่อนนะเธออยากได้แบบไหนล่ะเราคิดว่าต้องการอะไรที่ดูเรียบง่ายแต่มีเอกลักษณ์เหมือนตัวคาเฟ่ของเราเลยปลายฟ้าพูดพร้อมรอยยิ้มเราอยากให้คนรู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติและความอบอุ่นทันทีที่เห็นโปสเตอร์มิวเริ่มวาดร่างแนวคิดลงบนสมุดของเธอภาพของใบไม้ดอกไม้และถ้วยกาแฟลอยอยู่ในใจของเธอรู้ว่าคาเฟ่ของปลายฟ้าคือสถานที่ที่มีความเป็นมิตรและเต็มไปด้วยบรรยากาศที่สบายใจการออกแบบต้องสะท้อนถึงสิ่งเหล่านี้เธอเพิ่มภาพของต้นไม้และดอกไม้ท้องถิ่นที่เธอเคยไปชมกับปลายฟ้าในฟาร์มรวมทั้งเส้นสายอ่อนๆที่แสดงถึงความอบอุ่นและเป็นกันเองเมื่อมิวส่งงานออกแบบให้ปลายฟ้าเธอรู้สึกเขินเล็กน้อยแต่ปลายฟ้ากลับหัวเราะเบาๆด้วยความชื่นชมนี่มันสมบูรณ์แบบเลยมิวเราไม่รู้จะขอบคุณเธอยังไงดีมันตรงกับสิ่งที่เราคิดไว้มาก
นอกจากการออกแบบโปสเตอร์แล้วหมิวยังอาสาช่วยออกแบบโลโก้ใหม่ให้คาเฟ่เป็นภาพใบไม้เล็กๆที่โอบรอบถ้วยกาแฟอย่างประณีตมันสื่อถึงการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและความเรียบง่ายแบบที่ปลายฟ้าอยากให้ลูกค้ารู้สึกเมื่อเข้ามาในร้านระหว่างที่ทั้งสองทำงานร่วมกันหมิวเริ่มรู้สึกถึงความพิเศษที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นการได้ช่วยปลายฟ้าและเห็นว่าผลงานของเธอมีส่วนในการเติบโตของคาเฟ่ทำให้เธอรู้สึกพึงพอใจอย่างบอกไม่ถูกปลายฟ้าเองก็รู้สึกเช่นกันการสนับสนุนของหมิวไม่เพียงแต่ทำให้คาเฟ่ของเธอสวยงามขึ้นแต่ยังทำให้เธอรู้สึกว่ามีใครสักคนที่พร้อมอยู่เคียงข้างความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มเติบโตผ่านการทำงานร่วมกันหมิวมักจะแวะมาที่คาเฟ่ในช่วงบ่ายเพื่อชมภาพที่เธอออกแบบถูกแสดงในร้านทุกครั้งที่เธอเห็นลูกค้ามีความสุขกับบรรยากาศในคาเฟ่เธอก็รู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างความสุขนั้นการทำงานร่วมกันครั้งนี้ไม่ใช่แค่การช่วยเหลือทางด้านธุรกิจแต่มันยังหมายถึงการสนับสนุนและเข้าใจกันในระดับที่ลึกซึ้งกว่าเดิมการได้เห็นว่าแต่ละคนสามารถเติมเต็มชีวิตของอีกฝ่ายในแบบที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนทำให้หมิวและปลายฟ้าเริ่มรู้สึกถึงความผูกพันที่มากกว่าคำว่าเพื่อนมันเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจความอบอุ่นและการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลาปลายฟ้าเองก็รู้สึกว่าหมิวไม่ใช่แค่คนที่ช่วยออกแบบหรือสนับสนุนคาเฟ่ของเธอแต่เป็นคนที่ทำให้เธอรู้สึกมั่นใจในสิ่งที่เธอทำการได้รับการสนับสนุนจากหมิวทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ทำทุกอย่างเพียงลำพังการที่มีคนเข้าใจและพร้อมอยู่ข้างๆช่วยให้เธอรู้สึกเข้มแข็งขึ้นฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหน้าฝนส่งผลกระทบต่อคาเฟ่ของปลายฟ้าอย่างหนักวัตถุดิบที่มาจากฟาร์มท้องถิ่นซึ่งปลายฟ้าใช้ในคาเฟ่ต้องประสบกับปัญหาการขนส่งเนื่องจากถนนหลายสายถูกน้ำท่วมร้านคาเฟ่ที่เคยคึกคักในวันปกติกลับต้องปิดชั่วคราวเพราะปลายฟ้าไม่สามารถหาวัตถุดิบสดใหม่มาทำเมนูได้ปลายฟ้านั่งอยู่ในคาเฟ่ที่ปิดลงด้วยความหดหู่ในใจกังวลว่าอนาคตของร้านจะเป็นอย่างไรทำไมช่วงนี้ฝนถึงได้ตกไม่หยุดแบบนี้นะเธอพึมพำกับตัวเองขณะที่มองออกไปยังแม่น้ำโขงที่เริ่มเต็มไปด้วยกระแสน้ำที่เพิ่มขึ้นมิวซึ่งสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในสีหน้าของปลายฟ้าจากการพบกันครั้งล่าสุดรู้สึกเป็นห่วงเธอเดินเข้ามาในคาเฟ่ที่ปิดชั่วคราวเพื่อเยี่ยมเยียนปลายฟ้าเป็นยังไงบ้างเห็นเธอดูเงียบไปหลายวันมิวถามขึ้นเบาๆในขณะที่นั่งลงตรงข้ามปลายฟ้าปลายฟ้าถอนหายใจยาวคาเฟ่ต้องปิดเพราะเราส่งวัตถุดิบเข้ามาไม่ได้ในช่วงหน้าฝนนี้มันลำบากจริงๆไม่รู้ว่าต้องปิดนานแค่ไหนถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆร้านเราอาจจะไม่ไหวมิวคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะเสนอไอเดียถ้าคาเฟ่เปิดไม่ได้เราลองจัดการวัตถุดิบที่เธอมีอยู่ตอนนี้ดูก่อนไหมใช้เป็นพื้นที่ชั่วคราวก็ได้เรามีสตูดิโอว่างเธอสามารถใช้จัดการของเหลืออยู่ได้ปลายฟ้ามองหมิวด้วยความแปลกใจแต่ในแววตาของเธอเต็มไปด้วยความซาบซึ้งหมิวขอบคุณนะที่เสนอเราไม่เคยคิดว่าจะใช้สตูดิโอศิลปะของเธอแบบนั้นเลยแต่ถ้าเธอไม่ว่าอะไรมันน่าจะช่วยเราได้จริงๆเราไม่รังเกียจเลยปกติเราก็ใช้วาดรูปอย่างเดียวแต่ถ้าเธอต้องการมันก็ช่วยให้ใช้พื้นที่ได้มากขึ้นหมิวพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่ภายในใจรู้สึกดีที่สามารถทำอะไรเพื่อช่วยปลายฟ้าได้ไม่กี่วันต่อมาพื้นที่สตูดิโอของหมิวถูกปรับให้เป็นพื้นที่จัดการวัตถุดิบชั่วคราวปลายฟ้ารู้สึกขอบคุณที่มีหมิวอยู่เคียงข้างในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นนี้การทำงานที่สตูดิโอของหมิวช่วยให้ปลายฟ้าสามารถจัดการสต็อกที่เหลืออยู่และหมิวก็ช่วยเธออย่างเต็มใจไม่ว่าจะเป็นการจัดเรียงวัตถุดิบหรือช่วยคิดวิธีการปรับตัวในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดการใช้เวลาร่วมกันในสถานที่ที่คุ้นเคยของหมิวทำให้ปลายฟ้าได้เห็นอีกมุมหนึ่งของหมิวนอกจากความสงบและเรียบง่ายที่เธอมักจะแสดงออกหมิวยังเป็นคนที่ใส่ใจ
และพร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่เมื่อเห็นว่ามีคนที่เธอห่วงใยต้องการการสนับสนุนปลายฟ้ารู้สึกซาบซึ้งกับความตั้งใจและความเสียสละของหมิวความสัมพันธ์ของทั้งสองก้าวไปอีกขั้นเมื่อปลายฟ้าเริ่มตระหนักว่าความห่วงใยที่หมิวมีให้ไม่ได้เป็นแค่การช่วยเหลือทางธุรกิจเท่านั้นแต่มันเป็นการแสดงถึงความใส่ใจและความรักที่เติบโตขึ้นในหัวใจของเธอเองมิวขอบคุณมากนะถ้าไม่มีเธอเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปปลายฟ้ากล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกไม่เป็นไรหรอกเธอช่วยเรามากกว่านี้ตั้งเยอะเราดีใจที่ได้ช่วยเธอมิวตอบกลับอย่างเรียบง่ายแต่ในใจเธอก็รู้สึกถึงความอบอุ่นที่เกิดขึ้นจากการได้เห็นปลายฟ้าคลายความกังวลในวันที่ฝนยังคงตกไม่หยุดทั้งสองคนต่างเรียนรู้ว่าการช่วยเหลือและสนับสนุนกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาเข้มแข็งขึ้นและทำให้ทั้งคู่รู้ว่าพวกเขามีคนที่พร้อมจะยืนเคียงข้างกันไม่ว่าจะเป็นในวันที่แดดออกหรือในวันที่ฝนตกหนักในค่ำคืนที่ฝนตกหนักสายฝนกระหน่ำลงมาราวกับจะไม่มีวันหยุดปลายฟ้ารู้สึกถึงความกดดันและความเหนื่อยล้าที่สะสมมาตลอดจากการดูแลคาเฟ่เล็กๆของเธอความยากลำบากในช่วงหน้าฝนทำให้ทุกอย่างดูเหมือนจะซับซ้อนขึ้นกว่าที่เคยเป็นปลายฟ้านั่งอยู่คนเดียวใต้หลังคาบ้านของหมิวจ้องมองสายฝนที่โปรยปลายลงมาแต่ความกังวลในใจของเธอกลับดูหนักหนากว่านั้นมิวสังเกตเห็นปลายฟ้าดูไม่เหมือนเดิมเธอเงียบกว่าทุกครั้งที่เคยเห็นจึงเดินเข้ามานั่งข้างๆและฟังเสียงฝนตกอย่างเงียบๆก่อนจะเริ่มบทสนทนาด้วยความเข้าใจเธอดูเครียดนะมีอะไรที่เราไม่รู้หรือเปล่ามิวถามเบาๆพร้อมกับเอียงตัวมองปลายฟ้าด้วยความห่วงใยปลายฟ้าถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้าก่อนจะตอบกลับเสียงเบาๆเรารู้สึกเหนื่อยมากเลยหมิวเรารักคาเฟ่ของเรามากแต่มันก็มีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะไม่ไหวพอมีปัญหาเข้ามามันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะจัดการกับมันไม่ดีพอหรือบางทีเราคงไม่เหมาะกับการทำธุรกิจนี้มิวมองปลายฟ้าที่ดูอ่อนแอในขณะนี้ใบหน้าของเธอแสดงถึงความวิตกกังวลที่ไม่เคยเปิดเผยออกมาอย่างนี้มาก่อนมิวรับฟังอย่างสงบก่อนที่จะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนเราว่าคาเฟ่ของเธอเป็นสิ่งที่ทำให้ชุมชนนี้มีความสุขมากนะการที่เธอสนับสนุนวัตถุดิบท้องถิ่นและสร้างบรรยากาศอบอุ่นให้คนในเมืองมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เธอคิดมากอย่าท้อแท้ไปเลยปลายฟ้าหันมามองหมิวด้วยแววตาที่มีทั้งความขอบคุณและความไม่แน่ใจแต่ทุกอย่างมันไม่ง่ายขนาดนักเราไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไปมิวหันมาสบตากับปลายฟ้าพลางพูดอย่างลึกซึ้งบางทีความยากลำบากมันเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางเราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่รู้สึกเหมือนตัวเองไม่พอหรือกลัวว่าเราจะล้มเหลวแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องไม่ลืมว่าเราทำสิ่งนั้นไปเพราะอะไรคาเฟ่ของเธอคือความฝันของเธอทำมันด้วยหัวใจนั่นแหละที่ทำให้มันมีค่าปลายฟ้านิ่งเงียบฟังคำพูดของหมิวที่ค่อยๆซึมซาบเข้าสู่ใจของเธอเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคาเบาๆช่วยสร้างบรรยากาศที่สงบและผ่อนคลายหมิวนั่งข้างๆปลายฟ้าอย่างเงียบๆไม่พูดอะไรเพิ่มเติมแต่เพียงการอยู่ด้วยกันก็ทำให้ปลายฟ้ารู้สึกว่ามีคนที่เข้าใจและพร้อมอยู่เคียงข้างในช่วงเวลาที่ยากลำบากท่ามกลางความเงียบและเสียงฝนหมิวหันไปมองปลายฟ้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยเปิดเผยออกมาเธอเริ่มเข้าใจว่าความรู้สึกที่เธอมีต่อปลายฟ้าไม่ใช่เพียงแค่ความชื่นชมในความสดใสหรือการที่ปลายฟ้าเป็นคนที่ช่วยเธอเปิดใจแต่เป็นความรักที่เริ่มก่อตัวขึ้นบางทีมิวพูดขึ้นอย่างแผ่วเบาเราอาจจะรอใครสักคนที่เข้าใจเรามาตลอดชีวิตก็ได้ปลายฟ้าหันมามองหมิวด้วยความสงสัยหมายความว่ายังไงหมิวหัวเราะเบาๆพลางมองไปที่สายฝนหมายความว่า
เราไม่เคยรู้สึกว่ามีใครที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจแบบเธอมาก่อนทั้งสองนั่งมองสายฝนด้วยกันปลายฟ้ารู้สึกถึงความอบอุ่นจากคำพูดของหมิวและภายในใจของเธอก็เริ่มเปิดรับความรู้สึกนี้ทีละน้อยความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางเสียงฝนที่ยังคงตกลงมาไม่หยุดในคืนนั้นท่ามกลางสายฝนและความเงียบสงบทั้งหมิวและปลายฟ้าต่างรู้ว่าความรักของพวกเขากำลังเบ่งบานอย่างช้าๆมันอาจจะไม่หวือหวาแต่มันเป็นความรักที่อบอุ่นและนุ่มนวลเหมือนแสงแดดที่ลอดผ่านสายฝนออกมาเพียงเล็กน้อยแต่เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของพวกเธอทั้งคู่รู้สึกถึงความหวังและความสุขหลังจากที่ฝนฟ้าเริ่มสงบลงคาเฟ่ของปลายฟ้าก็กลับมาเปิดอีกครั้งพร้อมกับความรู้สึกสดใสที่ปลายฟ้าอยากมอบให้ชุมชนของเธอเพื่อเฉลิมฉลองการเริ่มต้นใหม่และขอบคุณคนในชุมชนที่สนับสนุนเธอเสมอปลายฟ้าจึงตัดสินใจจัดงานเล็กๆที่คาเฟ่งานนี้มีทั้งเครื่องดื่มออร์แกนิกของว่างจากวัตถุดิบท้องถิ่นและบรรยากาศอบอุ่นที่เชื้อเชิญให้ทุกคนในหมู่บ้านเข้ามาร่วมสนุกมิวอาสาช่วยปลายฟ้าโดยเธอได้จัดแสดงภาพวาดธรรมชาติที่เคยเก็บไว้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเธอเลือกวาดภาพที่สะท้อนถึงความงดงามของเมืองเล็กๆริมแม่น้ำโขงซึ่งเป็นสิ่งที่เธอหลั่งรักและต้องการแบ่งปันกับคนอื่นๆภาพวาดเหล่านี้ถูกแขวนอยู่รอบคาเฟ่ราวกับเป็นหน้าต่างที่เปิดให้ผู้คนได้สัมผัสถึงความสุขที่เรียบง่ายผ่านสายตาของหมิวในระหว่างงานผู้คนต่างยิ้มแย้มและเพลิดเพลินกับกิจกรรมเล็กๆที่จัดขึ้นปลายฟ้าเดินแจกขนมอบฝีมือเธอให้กับเด็กๆและคนแก่ในชุมชนทุกคนต่างสนุกสนานและขอบคุณปลายฟ้าสำหรับงานเล็กๆที่เติมความสุขให้กับวันธรรมดามิวสังเกตปลายฟ้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสขณะคุยกับทุกคนที่เข้ามาในร้านความสดใสของปลายฟ้าสร้างบรรยากาศที่ทำให้ทุกคนรู้สึกอุ่นใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านที่แวะมาทักทายหรือครอบครัวที่นั่งล้อมวงคุยกันเสียงหัวเราะความสุขในงานครั้งนี้ไม่ได้มาจากสิ่งหรูหราแต่มาจากความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยความจริงใจที่ปลายฟ้าใส่ลงไปในทุกสิ่งที่เธอทำเมื่อปลายฟ้าเดินเข้ามาหาหมิวพร้อมกับถ้วยกาแฟอุ่นๆเธอส่งยิ้มให้ขอบคุณที่ช่วยจัดงานในวันนี้นะหมิวน้ำเสียงของปลายฟ้าฟังดูเต็มไปด้วยความสุขหมิวยิ้มตอบอย่างอ่อนโยนเราต่างหากที่ต้องขอบคุณที่ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในสิ่งนี้เห็นเธอยิ้มแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมายปลายฟ้ากุมมือหมิวแน่นก่อนจะพาเธอออกไปเดินเล่นนอกคาเฟ่ทั้งสองเดินไปด้วยกันอย่างเงียบๆชมทิวทัศน์ของแม่น้ำโขงในยามเย็นที่สวยงามต้นไม้เขียวขจีสะท้อนเงากับสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆภายใต้ท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสีเป็นชมพูและส้มอ่อนหมิวและปลายฟ้าต่างเงียบแต่เข้าใจความรู้สึกที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมาพวกเธอหยุดยืนริมฝั่งแม่น้ำชมทิวทัศน์ที่สวยงามโดยไม่ต้องเร่งรีบปลายฟ้าหันมาสบตาหมิวแล้วพูดขึ้นบางทีเราว่าความสุขที่แท้จริงอาจไม่ใช่การไขว่คว้าสิ่งใหญ่แต่มันคือการที่เราได้แบ่งปันสิ่งเล็กๆเหล่านี้กับคนที่เราใส่ใจเหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้หมิวพยักหน้าเห็นด้วยแววตาของเธอฉายแววซึ้งใจใช่มันเป็นช่วงเวลาแบบนี้ที่ทำให้เรารู้ว่าชีวิตมีค่าจริงๆทั้งคู่ยืนเคียงข้างกันริมแม่น้ำมองดูทิวทัศน์อันสวยงามและอิ่มเอมใจกับช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์ระหว่างหมิวและปลายฟ้าค่อยๆงอกงามในใจของพวกเธอมันเป็นความรู้สึกที่อ่อนหวานและเรียบง่ายแต่กลับมีความหมายลึกซึ้งเพราะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากการที่ทั้งคู่มอบความจริงใจและสนับสนุนกันอย่างแท้จริงมิวเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นจากช่วงเวลาที่เธอใช้ร่วมกับปลายฟ้าความเงียบสงบที่เธอเคยพอใจมาตลอดเริ่มกลับรู้สึกมีชีวิตชีวาเมื่อมีปลายฟ้าอยู่ใกล้ๆทุกครั้งที่หมิวมองปลายฟ้ามันไม่ใช่เพียงความรู้สึกดีใจที่ได้เห็นใครสักคนแต่เป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเธอรู้ว่าปลายฟ้าคือคนที่เติมเต็มชีวิตเธอในแบบที่เธอไม่เคยคาดคิด
เย็นวันหนึ่งหมิวตัดสินใจนัดปลายฟ้ามาพบที่ริมแม่น้ำโขงบรรยากาศยามเย็นที่เงียบสงบและแสงอ่อนของพระอาทิตย์ที่กำลังลับขอบฟ้าให้ความรู้สึกอุ่นใจแต่ในขณะเดียวกันก็ตื่นเต้นหมิวรู้สึกถึงหัวใจของตัวเองที่เต้นแรงแต่เธอก็พร้อมที่จะพูดความในใจครั้งนี้ออกมาเมื่อปลายฟ้ามาถึงหมิวจึงเผลอมองเธออย่างลังเลเล็กน้อยก่อนจะพูดขึ้นอย่างช้าๆปลายฟ้าเรารู้สึกว่าตั้งแต่เจอเธอทุกอย่างในชีวิตเราเหมือนได้รับแสงสว่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเราคิดว่าเรารู้สึกกับเธอมากกว่าคำว่าเพื่อนปลายฟ้ายิ้มบางๆแววตาของเธอเปล่งประกายหมิวเรารู้สึกเหมือนกันนะเธอจับมือหมิวไว้แน่นความอุ่นในมือของปลายฟ้าทำให้หมิวรู้สึกมั่นใจขึ้นปลายฟ้าหันไปมองแม่น้ำและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนที่ผ่านมาเรารู้สึกเหมือนขาดบางอย่างในชีวิตถึงจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำแต่ก็ยังรู้สึกว่างเปล่าจนได้เจอเธอเราถึงได้รู้ว่าเราขาดใครสักคนที่อยู่ข้างเราในทุกช่วงเวลาแบบนี้หมิวยิ้มตอบดวงตาเธอสะท้อนความรู้สึกซาบซึ้งเราเองก็เคยคิดว่าชีวิตเราสมบูรณ์แล้วแต่พอได้พบเธอมันทำให้เรารู้ว่าเราต้องการใครสักคนที่มอบความหมายและความอบอุ่นให้กับเราทั้งสองคนกอดกันอย่างแนบแน่นปล่อยให้ความเงียบและเสียงธรรมชาติรอบๆโอบล้อมความรักที่เพิ่งเปิดเผยขึ้นมานี้ทั้งหมิวและปลายฟ้าต่างรู้ดีว่าความสัมพันธ์นี้อาจไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปแต่พวกเธอก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกันช่วงเวลานี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ทั้งคู่ยอมรับตัวเองและยอมรับความรักที่แท้จริงโดยไม่ต้องกังวลหรือกลัวการเปิดใจอีกต่อไปเพราะต่างคนต่างเป็นบ้านให้กันและกันในทุกๆวันหลังจากที่หมิวและปลายฟ้าเปิดใจให้กันอย่างแท้จริงชีวิตของพวกเธอก็เหมือนได้รับแสงสว่างใหม่ทั้งสองคนเริ่มวางแผนอนาคตไปด้วยกันโดยมีปลายฟ้าฝันถึงการขยายคาเฟ่ให้เป็นมากกว่าที่เคยทั้งคู่มีความคิดที่จะสร้างพื้นที่ศิลปะเล็กๆภายในคาเฟ่ซึ่งจะเป็นที่หมิวสามารถแสดงผลงานของเธอและจัดกิจกรรมศิลปะให้คนในชุมชนได้ร่วมสร้างสรรค์วันหนึ่งขณะที่นั่งพูดคุยกันที่โต๊ะไม้ในคาเฟ่หมิววาดภาพสเก็ตคร่าวๆบนกระดาษเพื่อออกแบบมุมศิลปะในฝันปลายฟ้ามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมหมิวเราว่ามุมนี้มันจะเป็นที่อบอุ่นมากๆคนที่เข้ามาที่คาเฟ่คงได้พักใจจากการได้ชมงานศิลปะของเธอหมิวยิ้มอย่างอายๆแต่เต็มไปด้วยความสุขเราไม่เคยคิดว่าจะมีใครที่สนับสนุนเรามากขนาดนี้ขอบคุณนะปลายฟ้าที่อยู่ข้างเราเสมอปลายฟ้าจับมือหมิวเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเธอไม่ต้องขอบคุณหรอกเพราะเราเองก็อยากเห็นเธอได้ทำสิ่งที่รักอย่างเต็มที่ความสัมพันธ์ของพวกเธอเติบโตจากความเข้าใจและการสนับสนุนอย่างจริงใจทุกๆเช้าที่เปิดคาเฟ่ร่วมกันทุกบทสนทนาระหว่างการเตรียมของและดูแลร้านกลายเป็นช่วงเวลาเล็กๆที่เต็มไปด้วยความหมายเมื่อมีปลายฟ้าอยู่เคียงข้างหมิวเริ่มเข้าใจว่าการได้รักใครสักคนคือการเดินไปด้วยกันแม้ว่าจะมีวันฝนตกหรือแดดจ้าก็จะมีกันและกันเสมอสำหรับปลายฟ้าการได้เห็นหมิวทำในสิ่งหนึ่งที่รักและเติบโตไปด้วยกันนั้นคือสิ่งที่ทำให้หัวใจของเธออิ่มเอมทุกๆวันกลายเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักความผูกพันและความรู้สึกอบอุ่นที่ไม่มีวันจางหายราวกับแสงแดดที่กลับมาส่องสว่างเสมอหลังจากสายฝนหมิวมองไปยังผืนน้ำที่ทอดยาวสูดลมหายใจลึกๆและเอ่ยขึ้นเราเคยคิดว่าชีวิตจะเป็นแบบนี้ได้เหรอแค่มีเธออยู่ข้างๆก็รู้สึกว่ามีทุกอย่างแล้วปลายฟ้ายิ้มตอบพลางกระชับมือหมิวแน่นเราก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าการย้ายมาอยู่ที่นี่จะทำให้เราพบกับสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตจริงๆหมิวเธอคือความอบอุ่นของเราเหมือนกันทั้งคู่มองดูเมฆฝนที่ค่อยๆจางหายกลายเป็นแสงแดดที่ลอดผ่านลงมาทุกครั้งที่ฝนตกหรือแดดออกในเมืองเล็กๆแห่งนี้พวกเธอพร้อมที่จะเผชิญและดูแลกันไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดพวกเธอรู้ว่าความรักที่ได้สร้างขึ้นมานั้น
จะคงอยู่ตลอดไปเป็นสายฝนและแสงแดดที่ผลัดเปลี่ยนกันไปแต่ไม่เคยหยุดสิ้นสุดในชีวิตของทั้งคู่